คุณอยู่กับ Digital Break Time Podcast สวัสดีครับอยู่กับแบงค์ธนาคารเลิศสุดวิชัยเช่นเคยครับผมวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการยิงแอดแบบงานคอนเสิร์ตบ้างเนาะงานปาร์ตี้งานอีเวนต์เนี่ยครับแล้วก็วิธี optimize ยิงแอดขายตั๋วให้โซเอาไวยิ่งขึ้นเนาะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าแบงก์มีลูกค้าที่เป็นงานอีเวนต์งานปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วงานคอนนะครับก็จะเป็นแบบเป็นซีซันอลประมาณหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำให้แบบค่อนข้างนานแล้วพอสมควรเนาะก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยน่าจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรกันกรองมาจากประสบการณ์เหมือนกันที่รู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราอะอะแดปใช้มารู้สึกว่าเผื่อคนที่ยิงแอดเกี่ยวกับพวกงานคอนเสิร์ตงานปาร์ตี้งานอีเวนต์อะไรพวกเนี้ยว่าที่ออพติไมซ์ยังไงใช้กลยุทธ์อะไรบ้างอะไรเงี้ยทำให้โซเอาได้ไวขึ้นนะบัตรขายหมดเร็วขึ้นนะครับจริงๆแล้วอ่ะต้องบอกก่อนว่าพวกงานยิงแอดงานคอนเสิร์ตงานปาร์ตี้งานอีเวนต์อะไรพวกเนี้ยสำหรับแบงค์นะคือค่อนข้างท้าทายระดับหนึ่งนะค่อนข้างท้าทายนะสำหรับทำดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งเลยเพราะว่าวิธีการ optimize แล้วก็เทคนิคบางอย่างที่ต้องทำในธุรกิจเนี้ยค่อนข้างแตกต่างจากธุรกิจอื่นๆค่อนข้างพอสมควรเนาะก็เลยรู้สึกว่านี่แหละมันเอามาปรับใช้ได้นิดนึงแล้วกันอาจจะบอกว่าเป็นเคสสตั๊ดดี้เล็กๆก็พอจะได้เลยนะเรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะครับคือกลยุทธ์อัดงบเพิ่มช่วงตอนรอยต่อราคาเพื่อเพิ่ม conversion rate เนาะสำหรับคนที่ทำงานคอนเสิร์ตงานปาร์ตี้งานอีเวนต์เนี่ยครับหลายที่นะมักจะมีเทียร์ด้านราคาอยู่แล้วก็คือแบบเป็นขั้นอะราคาว่าสำหรับคนที่ซื้อตั๋วก่อนเป็นระยะเวลานานๆจะได้รับส่วนลดที่มากกว่าเนาะจนถึงกระทั่งเรียกว่าใกล้คอนเสิร์ตงานคอนเสิร์ตหรืองานอีเวนต์มากเท่าไหร่ราคาค่อยๆปรับสูงขึ้นไปเรื่อยๆจะมีบางงานที่เป็นแบบนี้เนาะโดยส่วนมากจะเป็นพวกแบบ Super Early Bird ใช่ไหม Early Bird Advance Regular เนาะหรือบางที่เนี่ยอาจจะแบบว่ามี Early Bird แล้วก็กลายเป็นปกติเลยก็ได้อันนี้คือส่วนใหญ่มักจะเห็นในงานพวกอีเวนต์เนาะคอนเสิร์ตมีบ้างคอนเสิร์ตปาร์ตี้อะไรเงี้ยมีบ้างบางที่อาจจะขายแบบเป็นราคาแฟลตแต่ว่าอันเนี้ยเราพูดถึงเรื่องของคนที่ซื้อตั๋วในช่วงของ Super Early Bird เนี่ยแล้วก็ Early Bird เนี่ยมักจะได้ราคาถูกกว่าก็จะมีเทียร์ราคาตรงนี้เนาะโดยปกติแล้วอะพฤติกรรมการซื้อตั๋วของพวกงานคอนงานอีเวนต์อะไรพวกเนี้ยครับงานปาร์ตี้อะไรพวกนี้ก็ตามเนี่ยมันจะมีความโฟโมนิดก็คือ fear of missing out เนาะก็คือกลัวที่จะตกเทรนด์กลัวว่าจะตั๋วหมดหรือแม้กระทั่งว่ากลัวว่าราคาตั๋วมันจะขึ้นไปอีกเรื่อยๆถ้าเราทำเทียร์แบบนี้เนาะยิ่งใกล้เวลางานคอนเสิร์ตเท่าไหร่ดังนั้นเราควรใช้ประโยชน์จากตรงนี้เพื่อเพิ่มยอดขายแล้วก็เพิ่มยอด conversion rate เนาะโดยปกติแล้วก็จะมีระยะเวลาในการขายตั๋วค่อนข้างแน่นอนเช่น Super Early Bird เป็นสมมติเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยEarly Bird 15 วันสมมติเนาะมันก็จะแบบเป็นเทียร์เป็นขั้นอย่างนี้อยู่แล้วเพราะว่าคนที่โดนกำหนดเรื่องราคาเนี่ยมันจะโดนฟิกมาอยู่แล้วเนาะมาร์เก็ตติ้งเราก็คือเราต้องมาดูตรงรอยต่อตรงนี้ซึ่งวิธีการที่เราทำได้หรือที่แบงค์ทำอยู่นะครับคือการอัดงบเพิ่มขึ้นในช่วงระยะเวลาอันสั้นตรงเป็นรอยต่อตรงนี้แหละก่อนที่จะมีการปรับราคาเนาะก็คือพูดง่ายคือช่วงที่มีการปรับราคาอันนี้สมมติละกันยกตัวอย่างเช่นจาก Super Early Bird เป็น Early Bird อย่างเงี้ยเนาะคือตอนราคา Super Early Bird มันจะถูกสุดใช่ไหมเป็น Early Bird ก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเนาะก็ให้ announce ว่าเราจะปรับราคาเมื่อไหร่อาจจะมีแค่ว่าอีกประมาณ1 อาทิตย์จะมีการปรับราคาเนี่ยก็จะมีครีเอทีฟสำหรับการใช้โฆษณาอะไรครับแล้วให้เราเนี่ยเพิ่มงบโดยการสร้างแคมเปญใหม่เนาะอันนี้สามารถปรับใช้ได้กับทุกแพลตฟอร์มเลยเป็นระยะเวลาแบบแล้วแต่คนเนาะ4-7 วันมากกว่าหรือน้อยกว่านี้ก็ได้ตามความเหมาะสมของแม่โดยปกติจะยิงประมาณ7 วันที่อัดงบเพิ่มเข้าไปตรงนี้นะครับหรือบางคนที่ใช้เป็น daily budget อยู่แล้วก็ปรับตรง daily budget ให้มันขึ้นไปได้อีกก็แล้วแต่คนนะตามถนัดบางคนถนัด lifetime อย่างเงี้ยถ้าถนัด lifetime คุณก็สร้างแคมเปญสำหรับอัดงบมาแยกปีกต่างหากได้เลยอะไรเงี้ยครับโดยระยะเวลาเนี่ยสมมุติว่าแบงค์เลือก7 วันใช่ปะก็เลือกเป็นช่วงรอยต่อเช่นก่อนจบ Super Early Bird สัก5 วันแล้วก็เริ่มขาย Early Bird อีกสัก2 วันรวมเป็น7 วันแหละสมมุติเป็นแคมเปญแบบ7 วันใช่ปะก่อนจบ Super Early Bird แล้วก็เริ่ม Early Bird อีกสัก2 วันอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็จะแบบ5+2กลายเป็น7เนาะเพราะว่าจุดประสงค์จริงๆคือเราเพื่อเพิ่มยอดขาย conversion rate ในช่วง Super Early Bird เนาะจริงๆเพราะว่าช่วง Early Bird จริงๆก็เพิ่มยอดขายได้เพราะว่าจริงๆแล้วเราบางคนบอกว่าเฮ้ยคุณแบงค์ถ้าเราเพิ่ม
ยอดในช่วงซูเปอร์รีเบิร์ดอะหมายความว่ายังไงหมายความว่าเราก็ได้เงินน้อยลงเปล่าจริงๆเราควรขายช่วง early bird เปล่าแต่อย่าลืมนะว่าอันนี้ก็แล้วแต่ strategy แล้วแต่คนด้วยอะไรเงี้ยแล้วแต่เจ้าของอะไรเงี้ยนะคือช่วงซูเปอร์รีเบิร์ดเราก็จะได้เงินมาก่อนไงถูกปะถึงมันระยะเวลานานกว่า early bird เงินอาจจะได้เพิ่มมานิดหน่อยก็จริงแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้เยอะมากใช่ไหมที่เราอยากขายคือเราอยากขายช่วงซูเปอร์รีเบิร์ดมากกว่าถูกปะตรงเนี้ยอันนี้แล้วแต่คนนะมันก็มีการปรับอะไรพวกเนี้ยตรงนี้เหมือนกันเนาะก็แน่นอนว่าเราอยากให้ตรงเนี้ยเงินน่ะมันกระจายไปตรงเนี้ยเยอะๆเนาะกลัวคนเนี่ยจะกลัวโฟโมตรงนี้ก็คือกลายเป็นว่าอยากให้คนซื้อในช่วงที่เป็นซูเปอร์เออร์ลี่เบิร์ดมากกว่าที่จะเป็นเออร์ลี่เบิร์ดเนาะเพราะว่าถ้าเป็น early bird ปุ๊บคนปรับราคาแบบมันอาจจะแบบคนอยากจะซื้อช่วงแรกๆสักแบบอย่างที่แบงค์บอก2 วัน3 วันแรกอะไรเงี้ยแล้วก็จะ stable แหละอยากให้อัดงบตรงรอยต่อตรงเนี้ยตรงนี้เลยลองคล่อมๆกันตรงนี้เลยเนาะส่วนงบประมาณเนี่ยก็คือสามารถปรับได้ตามความเหมาะสมนะขึ้นอยู่กับความต้องการของเราเลยอันนี้คือเป็นเทคนิคของแบงก์เองตรงนี้เนาะจากประสบการณ์นะครับก็อันเนี้ยจากประสบการณ์จริงๆที่เรารู้สึกว่าเข้าไปดู Data ด้วยไปดูข้อมูลด้วยทราฟฟิกเพิ่มขึ้นจริงมียอดขายเพิ่มขึ้นด้วย conversion rate มากขึ้นแบบเห็นได้ชัดในช่วงที่แบบว่าก่อนที่จะปรับแบบยิ่งเป็นช่วงวันสุดท้ายนะแบบทำให้คนมัน announce ขึ้นใช่ปะคนก็แบบว่าconversion rate แบบเยอะขึ้นอะเพราะว่าฉันเหมือนว่าอีกแบบไม่กี่วันเดี๋ยวมันราคามันปรับขึ้นแหละฉันต้องซื้อกลายเป็นว่าดีกว่าปล่อยให้แอดเนี่ยวิ่งเรียบไปทุกวันเนาะเพราะว่าถ้าแอดวิ่งเรียบๆก็เงินมันก็เท่าเดิมใช่ปะมันก็เฉลี่ยแบบแฟลตแบบเท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราอัดงบเข้าไปช่วงตรงนี้เป็นรอยต่อคนรู้สึกแบบตื่นเต้นน่าสนใจแล้วถ้ามีเขาเรียกอะไรครีเอทีฟที่ทำรู้สึกว่าเกิด fear of missing out ขึ้นอะเกิด FOMO ขึ้นอะคนก็จะแบบซื้อมากขึ้นตรงนี้ครับช่วยเพิ่มยอดขายอย่างได้มีนัยสำคัญเนาะบางคนบอกว่าโฟโมเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีเนาะสำหรับถ้าเป็น behavior ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมล่ะแต่ว่าในทาง marketing อ่ะมันก็ดีใช่ไหมมันเพิ่ม conversion rate ให้เราอะไรอย่างเงี้ยก็เขาเรียกว่าอัตราการขายเนาะก็จะสูงขึ้นกว่าช่วงเวลาปกติอย่างเห็นได้ชัดเนาะตรงนี้นะครับเมื่อกี้ย้อนกลับไปอีกนิดนึงก็คือแล้วถ้าเป็นงานคอนเสิร์ตที่ไม่มีการปรับราคาล่ะคุณแบงค์บางทีแบบเขาเป็นเคาะมาราคานี้ก็ราคานี้ตลอดเลยจนกว่าจะขายหมดอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งอันเนี้ยปรับใช้ได้ไหมอันนี้บอกเลยว่าปรับใช้ได้เนาะแนะนำว่าให้อัดงบช่วงแรกที่แบบช่วงเปิดขายเลยช่วงเปิดขายเพราะว่าช่วงที่เปิดขายนะคนส่วนมากมีโฟโมเพราะว่าอันที่เป็นแบบว่าไม่ได้มีปรับราคาเนี่ยคือขายฟิกเรทอะคือส่วนใหญ่บัตรขายดีจริงคือบัตรขายดีใช่ไหมบัตรขายดีเพราะว่าคนจะกลัวหมดพอคนจะกลัวหมดนะก็คืออัดไปได้เลยในช่วงแบบอาทิตย์แรกนี่คือแบบว่าถ้าสมมติเป็นเป็นภูเขานี่คือแบบเป็นภูเขาแบบพุ่งขึ้นสูงแบบสูงสุดในช่วงที่แบบเปิดตัวอะไรเงี้ยแล้วช่วงที่แบบงบลดลงมาแล้วอะไรเงี้ยก็คือจะแบบสเตเบิลแล้วก็คือกลายเป็นว่าเป็นปลายเขาตกลงมาตรงเนี้ยก็จะกลายเป็นแบบนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แนะนำว่าให้อัดงบในช่วงแรกของการเปิดขายถ้าเป็นแบบราคาไม่มีการปรับเนาะอันนี้ข้อแรกไปเลยนะครับข้อแรกที่ยังขนาดเพิ่งข้อแรกหนังยาวขนาดนี้เลยฮะต่อมาข้อ2นะครับแบ่งกลุ่มเป้าหมายตามภูมิศาสตร์ตามภูมิภาคประเทศหรือจังหวัดเพื่อคุม CPA เนาะ cost of purchase เนี่ย cost per acquisition อะไรพวกนี้ก็เหมือนกันก็คือสำหรับงานคอนเสิร์ตงานปาร์ตี้งานอีเวนท์ที่เป็นระดับ global นิดหนึ่ง global ก็คือมีความอินเตอร์เนาะลูกค้าที่ซื้อตั๋วจากทั่วทุกมุมโลกเนี่ยมันมีจริงนะมันมีจริงๆมันมีจริงๆแบบค่อนข้างเยอะแล้วก็พวกที่เป็น expat ที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับอย่าพยายามยิงแอดแบบเหมารวมแบบทั่วโลกแบบฉันยิงกดอันนึงแบบยิงไปโอเวอร์ออทั้งโลกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เด็ดขาดคือห้ามเป็นอันตรายอย่างยิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับให้แนะนำเนาะให้แบ่งแคมเปญหรือแบ่งแอดกรุ๊ปตามภูมิภาคหรือประเทศขึ้นอยู่กับว่าเราสะดวกหรือเรามีงบประมาณมากน้อยแค่ไหนอันนี้คือเป็นงานอีเวนต์ระดับโลกนะหรือคอนเสิร์ตที่เป็น global ถึงแม้จะจัดที่ไทยแต่ว่าที่ต่างชาติจะซื้อมาอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะอันนี้แบ่งได้เลยแบ่งในที่นี้ก็คือขึ้นอยู่ว่าเรามีงบมากขนาดไหนด้วยนะเช่นแบ่งตามโซนอย่างที่แบ่งใช้อะไรเงี้ยก็จะเป็นบางทีแบ่งเป็นUSA ประเทศมันกว้างใหญ่เนาะประเทศมันก็ทวีปหนึ่งแล้วกินทั้งไปทวีปหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยหรือก็แบ่งตามเมืองก็ได้เมืองใหญ่ๆอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งอาเซียนอย่างเงี้ยอาเซียนเราก็จะแบ่งเป็นกลุ่มประเทศว่าอันไหนประเทศนี้อาเซียนตรงนี้ตรงนี้อินโดมาเลเซียอยู่ตรงนี้สิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้เป็นกลุ่มอาเซียนไปกลุ่ม EU ก็มีเหมือนกันหรือแม้กระทั่งกลุ่ม APEC ที่ไม่ใช่อาเซียนที่อยู่ไปเช่นออสเตรเลียเกาหลีใต้
แล้วก็มีญี่ปุ่นอะไรเงี้ยจีนต้องแบบเว้นไว้นิดนึงก็คือพวกเมตายิงไม่ได้ Google เนาะอันนี้ต้องไปแบบของในจีนเอาค่อยว่ากันคือโดยปกติแล้วอะแบ่งก็จะแบ่งประมาณนี้แต่ว่าแล้วแต่เราอีกว่าอยากแบ่งอะไรยังไงเช่นโอเคเราอาจจะไม่เลือกทั้งเขาเรียกอะไรเลือกทั้งประเทศของอันนั้นก็ได้นะเลือกเฉพาะเมืองใหญ่ๆหรือเมืองหลวงก็ได้อันนี้แล้วแต่เราด้วยเหมือนกันว่าคิดว่าคอนเสิร์ตเราคิดว่าอีเวนต์เราเนี่ยกลุ่มเป้าหมายมันเป็นใครใช่ไหมถ้าเป็นแบบกลุ่มแบบคนเมืองมีกำลังซื้อระดับหนึ่งอะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบโอเคปักเมืองที่เป็นเมืองใหญ่ๆเมืองเมเจอร์อะไรพวกเนี้ยนะครับก็อันนี้ใช้ได้เนาะแต่อย่างที่บอกไปว่าเฮ้ยคุณแบงค์แล้วถ้าเป็นงานคอนแบบของไทยเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ขายแบบทั่วโลกหรอกอะไรเงี้ยเอามาปรับใช้ได้ไหมอันนี้ก็ปรับใช้ได้เหมือนกันเนาะเพราะว่าแบ่งตามจังหวัดหรือแบ่งตามภาคต่างๆอะไรเงี้ยแบ่งรายจังหวัดที่ใหญ่ๆอะไรเงี้ยไม่ต้องทั้งหมดแบบทั่วประเทศไทยก็ได้พวกนี้ก็นำมาปรับใช้ได้เหมือนกันเนาะที่จริงๆแบ่งให้แนะนำแบบแบ่งพวกตามภูมิศาสตร์หรือประเทศหรือจังหวัดหรืออะไรพวกเนี้ยครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเห็นผลลัพธ์ได้ค่อนข้างชัดเจนเนาะอันนี้สำหรับแบบงานคอนที่เป็นแบบค่อนข้าง global ระดับหนึ่งแล้วกันที่แบงค์ทำdata เนี่ยมันจะบอกเลยว่าข้อมูลของแต่ละประเทศหรือแต่ละภูมิภาคนะคนมีกำลังซื้อไม่เท่ากันจริงๆมีความแตกต่างแบบค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับในบางกลุ่มประเทศก็จะเห็นว่าบางอันpurchase เยอะคนซื้อเยอะ cost per purchase ต่ำอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าอาจจะแบบโอเคถ้าเราจัดที่ไทยเนาะแล้วประเทศที่อยู่ใกล้ๆไทยอะไรเงี้ยเช่นสิงคโปร์หรืออะไรเงี้ยถ้าเป็นแบบ global นิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นงานอีเวนท์ที่แบบค่อนข้างแบบดึงมาได้อะไรเงี้ยกลุ่มประเทศที่ใกล้บ้านเราก็จะแบบเฮ้ยมันมี cost per purchase มันอาจจะแบบไม่ได้แพงมากไม่ได้สูงมากนักอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเดินทางง่ายสะดวกใช่ไหมแต่ยิ่งประเทศไกลๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่าไปฝั่ง EU หรือ USA อะไรพวกเนี้ยcost per purchase ก็จะแพงด้วยเพราะว่าโอเคบ้านเมืองเขาก็โลกที่หนึ่งเนาะราคาเขาเรียกราคา CPM ก็แพงอยู่แล้ว CPC ก็แพงมากอะไรพวกเนี้ยก็กลายเป็นว่าเฮ้ยมันก็ราคาสูงอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเงินเราก็ไม่ควรเอาไปลงกับตรงนี้เยอะถูกปะเพราะว่าถ้าราคา cost per purchase หรือ CPA สูงก็กลายเป็นว่าเฮ้ยเราเอาเงินตรงเนี้ยเซฟบัตเจ็ตโอเคต่อให้มันยังขายได้นะแต่ว่า cost per purchase สูงใช่ไหม CPA สูงแล้วก็ลดงบมาแล้วเอาไปลงในช่วงที่เป็นอาเซียนไหมในกลุ่ม APEC ไหมอะไรอย่างเงี้ยลงประเทศอะไรนะเกาหลีใต้ไหมญี่ปุ่นมาที่แบบเรายังไม่ได้ลองอะไรอย่างเงี้ยหรืออันที่มัน cost per purchase ที่มันถูกกว่าเอาเงินไปลงตรงนั้นพอเงินไปลงตรงนั้นหมายความว่าอะไรเราก็ขายจำนวนตั๋วได้มากกว่าถูกปะล่ะตรงนี้เหมือนกันมันก็จะตัดสินใจง่ายมันเขาเรียกอะไรพวกประเทศที่แบบว่า EU หรือ USA ที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีความอิ่มตัวทางด้านโฆษณาดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งเยอะนะคือหมายความว่าคนน่ะคือแบบใช้คำว่าแบบอิ่มตัวมากอะไรพวกนี้ราคาทำให้ CBM แพง CBC ก็แพงด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งของเป็นเรื่องของการเดินทางใช่ปะถ้าเขาตีตั๋วมาเนี่ยคือบินเครื่องบินก็ไกลอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นการวางแผนระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นประเทศแบบเพื่อนบ้านหรือแม้กระทั่งที่ขายในไทยเองมันก็จะง่ายกว่าถูกไหมตรงนี้เนาะต่อมาข้อที่3อย่าลืมเนาะอินฟลูเอนเซอร์มีผลมากก็ปิดการขายด้วยอินฟลูเอนเซอร์ไวลิสติ้งนะครับใช้คอนเทนต์จากอินฟลูเนี่ยมาทำโฆษณาต่อได้เลยนะครับพวกงานคอนงานปาร์ตี้อะไรพวกเนี้ยครับเป็นงานอีเวนท์ที่แบบค่อนข้างขับเคลื่อนด้วยอารมณ์เป็นอย่างมากเนาะใช้อิโมชันค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็ทำการตลาดโดยผ่านอินฟลูเอนเซอร์มาร์เก็ตติ้งมันจะได้ผลดีด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มาเป็นผู้ร่วมงานเองแน่นอนเพราะว่าคนแบบว่าแบบอยากถ่ายรูปอยากแชร์หรือแบบมีความรู้สึกอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับว่าไปสัมผัสงานคอนนี้แล้วเป็นยังไงให้ความรู้สึกเรียลดูสมจริงรวมไปถึงกับการให้ศิลปินหรือดีเจอะไรพวกเนี้ยถ้าคนเป็นคอนเสิร์ตแบบที่มีศิลปินดีเจออกมาพูดหรือโปรโมตต่างช่วยขับเคลื่อนให้เกิดการซื้อตั๋วได้เหมือนกันนะแน่นอนว่าเมื่อมีการทำอินฟลูเอนเซอร์มาร์เก็ตติ้งอยู่แล้วเนี่ยก็อย่าปล่อยให้เสียเปล่าจ้าก็นำเอาวิดีโอเหล่านั้นจากอินฟลูเอนเซอร์มาโปรโมทเพื่อให้เกิด conversion ได้เลยเนาะในการสั่งซื้อแนะนำทริคอีกนิดนึงว่าเราสามารถใช้คลิปจากอินฟลูเอนเซอร์โดยการขอเป็นโค้ดเพื่อนำโพสต์นั้นมาโปรโมทโฆษณาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok เองขอโค้ดเพื่อทำ Spark Ad นะครับแล้วส่วนทาง Meta ไม่ว่าจะเป็นFacebook หรือว่า Instagram เองเนี่ยเราสามารถขอโค้ดที่เป็น Partnership Ad Code ได้เหมือนกันเอามายิงแอดได้เลยนะถ้ามันคุยกันแล้วตกลงกันเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆการสร้างแคมเปญ Objective ในรูปแบบของ Conversion เนี่ยในของจากโพสต์อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยยิงผ่านแอคเคาท์ของเราอะไรพวกเนี้ยครับ
พูดง่ายคือมันจะโฆษณาดูแนบเนียนมากกว่าแบนเนอร์แบบดูแข็งๆพูดง่ายคือเมื่อเราขอโค้ดมาแล้วเวลาโปรโมทเนาะคุณก็จะเห็นว่ามันจะโปรโมทในนามของอินฟูคนนั้นๆมันจะดูแนบเนียนมากกว่าแล้วก็ค่อนข้างดีกว่าแบบที่เรายิงแอดจากแอคเคาท์ของเราเองใช้คำนี้แล้วกันอีกทั้งโปรโมทในนามอินฟลูเอนเซอร์เองในพวกนี้ครับเป็นการโน้มน้าวใจที่ค่อนข้างมากกว่าแบรนด์บอกเองระดับหนึ่งเลยค่อนข้างสูงเนาะต่อมาข้อที่4นะครับกวาดดีมานด์ของคอนเสิร์ตที่คล้ายกันด้วยเซิร์ชใน Google Ad แล้วก็ปั้นแอสเซทระยะยาวด้วย YouTube นะสำหรับออร์แกนิกนะครับเริ่มจากเซิร์ชแอดก่อนใน Google Ad เนาะเริ่มจากเซิร์ชใน Google Ad เนี่ยก็อย่ามองข้ามนะครับงานคอนหรือว่างานปาร์ตี้ที่จัดตามเทศกาลใหญ่ๆอะไรครับก็มักจะมีคอนเสิร์ตหรือปาร์ตี้อื่นๆที่จัดในระยะเวลาใกล้กัน ใกล้กันถ้าสำหรับอันนี้แล้วแต่คนนะบางคนบอกว่าเฮ้ยมันแบบโอเควันมันไม่ตรงกันหรอกแต่ว่ามันจะโอเวอร์แลปกันใช่ไหมหรือแม้กระทั่งแบบว่าอันนี้อีกเดือนนึงจะเจออันนี้แล้วงานเขาเรียกอะไรมันศิลปินใกล้กันแนวเพลงคล้ายกันกลุ่มทาร์เก็ตติ้งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะเพราะว่ากลุ่มลูกค้าเราเนี่ยก็จะมีความเขาเรียกอะไรมีความสนใจอยู่แล้วให้เอาชื่อคอนนั้นนะมาโปรโมทได้นะ High Intent เนาะ High Intent เลยดึงกลุ่มเป้าหมายงานที่มางานของเราได้เหมือนกันเนาะก็อย่าลืมเหมือนกันว่าไม่ใช่ว่าเอาชื่องานคอนของคนอื่นอย่างเดียวเอางานคอนของตัวเองใส่ไปด้วยจ้าเราอาจจะโดนได้เหมือนกันเนาะอันนี้มันไม่ผิดนะไม่ผิดกฎไม่ผิดหลักใดๆนะแต่ละคนที่แบบทำโฆษณาพวกนี้search ad อยู่แล้วก็จะรู้ว่าการเอาชื่อคู่แข่งมาใส่เป็นเรื่องปกติธรรมดามากเลยหลายคนก็ทำอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกเมื่อไหร่คนทำปุ๊บเราก็ต้องเอาชื่อตัวเองใส่เข้าไปด้วยจ้าตรงนี้เหมือนกันเนาะเพื่อให้ชื่ออันดับงานคอนเสิร์ตของเราอยู่ด้านบนบ่อยๆนั่นเองนะแล้วเกิดคอนเวิร์ตได้เหมือนกันตรงนี้นะครับแต่เมื่อกี้เราพูดถึงเซิร์ชใน Google Ad ไปแล้วที่เป็นเพจเนาะแล้วก็อันนี้เป็นออร์แกนิกแหละคือปั้นแอสเซทระยะยาวด้วย YouTube นะครับสิ่งที่จะขาดไปไม่ได้เรื่องของออร์แกนิกอย่างที่ก็สำคัญเช่นกันเนาะคือเราต้องมีแอสเซทระยะยาวที่จะให้คนเนี่ยเข้ามาซื้อตั๋วได้ถ้างานคอนเสิร์ตหรืองานอีเวนต์งานปาร์ตี้ของเราเนี่ยเป็นการจัดทุกปีอยู่แล้วจัดเป็นประจำเราแนะนำว่าควรนำวิดีโอที่เป็นแบบ after movie ที่มีการ record ในงานนั้นอยู่แล้วเนาะหรือ footage ลงใน reel ใน Instagram อะไรพวกเนี้ยครับใน Facebook รวมถึง TikTok อะไรพวกเนี้ยลงไปได้เลยนะครับเหนือชั้นไปกว่านั้นเนี่ยเราสามารถเอาพวกบางเซสชันเนาะอัปโหลดใน YouTube แบบยาวๆเพราะว่าเราจะเรียกว่าไงคือเป็นงานที่แบบว่ามันจะเห็นความยิ่งใหญ่ของโปรดักชันเนาะงานภาพงานเสียงงานแบบถ้ามีศิลปินมาร้องหรืออะไรอย่างนี้ด้วยเนาะเพอร์ฟอร์แมนซ์ของศิลปินอะไรอย่างเงี้ยนักเต้นดีเจอะไรพวกเนี้ยงานวิดีโอในงานเนี่ยพวกเนี้ยก็คือเป็นแอสเซทระยะยาวที่แบบเป็นชั้นดีมากๆเนาะอันนี้ต้องพูดก่อนว่าสำหรับคนที่ไม่ได้แบบว่าเจ้าของงานมันขึ้นอยู่กับเจ้าของงานด้วยนะบางทีเขาอาจจะเรคคอร์ดเพื่อไปขายต่อเขาเรียกว่าไปจำหน่ายต่อในแบบว่าในพวกอาจจะลงในพวกเดี๋ยวนี้ก็ลงในสตรีมมิ่งอะไรพวกนี้มันก็แล้วแต่เนาะถ้าอันนั้นมันยาวไปมันไม่ได้ก็แบบอาจจะต้องตัดเป็นรีลเป็นช็อตอะไรพวกเนี้ยเป็นอย่างนั้นไปโอเคอาจจะเป็นแค่เซสชั่นหนึ่งที่แบบเหมือนลงโปรโมทที่แบบนิดนึงก็ยังได้ไม่จำเป็นต้องแบบปังเป็นชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็พวกเนี้ยครับก็ช่วยกระตุ้นความอยากให้มางานหรือมางานคอนในปาร์ตี้ในปีต่อๆไปได้อีกเนาะเพราะว่าถ้าเราจัดแบบทุกๆปีคนแบบโหมันเห็นแบบพอมันเห็นในจออย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ดีใช่ไหมแต่ว่าถ้าสักครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้ไปอย่างเงี้ยแล้วไปเห็นของจริงมันจะยิ่งใหญ่เพราะแสงสีเสียงอะไรพวกนี้มันจะต้องแบบเห็นจริงอะไรจริงเนาะมันถึงจะแบบโอ้โหถึงจะโอเคใช่ปะเพราะอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นแค่นี้ด้วยอย่างที่บอกไปก็คือมันช่วยเพิ่มวิวแบบออร์แกนิกเพิ่มผู้ติดตามแบบออร์แกนิกได้ด้วยนะบางวิดีโอที่แบบบันทึกงานแสดงอะไรเงี้ยมีบางแบบยอดวิวแบบทะลุไปเลยค่อนข้างเยอะอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นการปั้นแอสเซทตรงนี้ได้เหมือนกันนะต่อมาข้อ5นะก็คือเก็บตกคนเกือบจะซื้อแต่ไม่ยอมซื้อสักทีด้วยเทคนิคแบบ retargeting แล้วก็ทำ CRM ส่งเมลแจ้งเตือนอะไรก็ว่ากันไปนะครับเคยเป็นกันมาที่แบบเฮ้ยคนจะซื้อละแต่ว่าก็ไปตกอยู่ตรง add to cart อยู่ไว้อยู่นั่นนะอยู่เป็นกองเลยนานมากเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแต่เพียงกับร้านที่ขายของครับตัวคอนเสิร์ตตัวอีเวนต์อะไรพวกนี้ก็เป็นนะงานปาร์ตี้ก็แบบไม่แตกต่างกันเหมือนกันจะซื้อแล้วแต่ก็แบบคิดอยู่ไม่ซื้อสักทีต่างคนต่างมีหลายเหตุผลนะไม่ว่า
วันที่จัดงานเราจะว่างหรือเปล่าเงินเดือนยังไม่ออกรอซื้อพร้อมเพื่อนดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ก็คือเกือบจะซื้อแต่ก็ไม่ยอมซื้อกลยุทธ์ที่ทำให้คนเหล่านี้ยอมควักเงินซื้อได้เนี่ยก็ต้องเตือนความจำกันนะโดยเราสามารถสร้างกลุ่มเป้าหมายคนที่แอดทูคาร์ดไปแล้วเนาะแต่ยังไม่ได้ซื้ออย่างเงี้ยโดยสร้างแคมเปญใหม่ขึ้นมาเพื่อกระตุ้นการสั่งซื้อจากคนกลุ่มนี้ได้เลยโดยเฉพาะถ้าเราอย่างยิ่งถ้าเรามีพวก CRM หรือ Automation ที่เราสามารถสร้าง workflow ได้เนี่ยเมื่อกดมาถึงที่หน้า Add to Cart แล้วยังไม่ซื้อเนี่ยอาจจะให้ส่งอีเมลแจ้งเตือนได้ภายในแบบ3วัน4วันว่าเฮ้ยอย่าลืมนะอย่าลืมสั่งซื้อนะคุณ Add to Cart ไว้เนี่ยยังไม่ซื้อเลยอะไรก็ว่ากันไปอย่าพลาดบัตรใกล้จะส่งเอาแล้วอะไรก็ว่ากันไปเนาะกระตุ้นให้เกิดการสั่งซื้อนั่นเองเนาะต่อมาข้อที่6ในเมื่อบัตรราคามันสูงใช่ไหมก็ราคาตั๋วแล้วบางทีมันเกิดให้เกิดการลังเลในการซื้อลองกลยุทธ์ buy now pay later เนาะก็ราคาตั๋วหรือราคาพวกงานปาร์ตี้อะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวนี้ปัจจุบันมันมีราคาที่แบบเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเนาะสูงประมาณนึงใช่ไหมสูงประมาณนึงเนาะก็เขาเรียกว่าการโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นงานระดับอินเตอร์อย่างเงี้ยราคาตั๋วนี่ถือว่าสูงมากเลยทีเดียวเนาะดังนั้นกลยุทธ์ที่สามารถนำมาใช้ได้ก็คืออาจจะเป็นพวกซื้อก่อนจ่ายทีหลังอย่างที่เรารู้กันนะก็คือภาษาอังกฤษเรียกว่า buy now pay later นะครับยิ่งมีการตกลงกับพวกบริษัทบัตรเครดิตหรือบริษัท wallet ชำระเงินที่ร่วมรายการเนี่ยเราก็ไปโปรโมทได้โดยข้อความในโฆษณาเราก็ไฮไลท์ได้เหมือนกันนะครับซื้อก่อนจ่ายทีหลัง buy now pay later ผ่อนสูงสุด xx เดือน 0% อะไรอย่างเงี้ยทำ artwork สอดคล้องกับข้อความเหล่านี้ได้เหมือนกันเนาะเพิ่มยอด conversion rate ได้เหมือนกัน upsell ได้เพื่อขายบัตรเทียร์ในสูงที่บัตรเทียร์สูงกว่าได้อีกเหมือนกันเนาะเรามาสรุปนะครับการยิงแอดงานคอนเสิร์ตงานอีเวนต์แล้วก็งานปาร์ตี้เนี่ยมีวิธี optimize ยิงแอดขายตัวให้โซเอาไวขึ้นเป็นยังไงบ้างเนาะทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นเทคนิคการ optimize ad รวมไปถึงให้คำแนะนำอื่นที่แบงค์รู้สึกว่าแบงค์เจอมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนำมาปรับใช้แล้วเราก็ใช้จริงๆอยู่เนาะสำหรับการทำโฆษณาธุรกิจที่ขายตั๋วงานคอนงานปาร์ตี้เนาะหวังว่าจะมีประโยชน์กับคนอ่านคนฟังเหมือนกันนะครับนำไปปรับใช้ได้ตามความต้องการเลยไม่ว่าจะเป็นแบบว่างานแบบงานระดับโลกระดับอินเตอร์หรืองานแบบโลคอลในประเทศตามท้องถิ่นหรืออะไรเงี้ยก็สามารถนำมาแอพพลายใช้ได้นะครับจุดประสงค์ก็คือเราก็อยากให้แบบตั๋วที่ขายนั้นมันโซเอาอะขายดิบขายดีมากยิ่งขึ้นอะโดยใช้งบประมาณโฆษณาที่คุ้มค่าแล้วก็สมเหตุสมผลนั่นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กับ Digital Break Time Podcast ครับสวัสดีครับ